Thai market right here. See the sauce. Thai market. กะเพราเป็นใบกะเพราeverything sort up there Thai market เด้อพี่น้องเด้อหาดไทยเด้อแค่หาดไทยเด้อเบิดมีเบิดอันตรงนี้เด้อหาดไทยนะมีเบิดใส่ของมันมีเด้อยังก็มีเบิดเด้อยังดีมั้ยกินยังดีจะบอกว่าจะทงมาขายเป็นตับเกี๊ยวเนาะใบยะนางได้เหมือนนั้นมีใบยะนางขายในอเมริกาก็ได้โอเคจะเป็นทงมาสิขวดมีไรซ์ขวดข้าวโอเคอาหารเห็ดใบเรียบร้อยว่ะ This one I want สิเขาให้หมูม่วงมันมาในใบมี everything โอเคOne person working. Say ข้าวเหนียวเนี่ยI want ข้าวเหนียวเขามีวัตถุชนิดและเขานะซื้อมะกอกซื้อเขาเราได้กินเขาเนี่ยมะม่วงเป็นแซ่บก่อนกอดเนี่ยข้าวเหนียวกอกที่ได้อยู่ในกาใบยะนาง Good everything กิ๊บกี้เนี่ยคือพี่ปุ๊บเป็นบทสดที่ตลาดเชิญตัวเฮ้ยโอ้เป็นกระแสแล้วก็เป็นแบบlooking good huh the rice fried rice what is that อะไรวะ It says shrimp paste on the label, but this is not shrimp. This is beef. Oh, swim plate fried rice. Okay, swim plate fried rice. Okay, with beef. Beef on the top. With fried rice and shrimp paste as a seasoning. Okay. That's what they meant to say. Okay, ข้าวเหนียวหมูทอดมีแจ่วมีข้าวเหนียวกับผู้ที่เสด็จอยู่เมืองอเมริกาก็จะเตรียมไว้พันมาอาหารไทยได้กินข้าวเฮาอยากพันมาอาหารไทยได้กินข้าวมีทอดหมูเห็นป่ะมีแจ่วมีข้าวแล้วก็มีมะม่วงก็เป็นแซ่บได้เห็นป่ะข้าวเหนียวมะม่วงเด้อถึงมีมึงเนาะข้าวเหนียวมะม่วงมีมะม่วงเขาตักให้เรียบร้อยแล้วก็มีข้าวกำหน่อยนึงแล้วก็มีข้าวมะพร้าวโอเคเป็นแซ่บI'm always Baltimore just to come in. I know because only one Thai market whole wide world just eat the big one and he got a good food too so that's good huh แซ่บบ่ แซ่บหลายwhen I say แซ่บบ่ you say แซ่บหลายข้าวเหนียวมีข้าวเหนียวคือกันเห็นป่ะมีข้าวเหนียวทอดหมูมีแจ่ว150 not too bad right 650ข้าวเหนียวแจ่วแบบ
very good. Yeah. Every day coming. The best market here. Come on. Got the good food. เมืองอเมริกากับเมนูกินกันนะอาหารมันเป็นแบบชอบมั้ยบ้ามันมากเลยEverything not cheap. I did $20-30 up. It's mid lunch. Look at how busy he is. Every day, many Thai people come over here. There's only one market in DMV. Okay, we probably yeah. Well, that was pretty good, you know. I'll be right back. Làm chưa? Cái nhóc có bún khẩu nữa, nhưng mà cả nó bị khẩu néo. Nó xin này, xin bún thọt, xin lọt mua vào thật đấy, và là xin phải nọ. Yeah. Khẩu néo và xong phần ra. Chà. Thế thì để bún mì thọt.มันมีการมีตลาดไทยมีหาดอาหารลาวเขาคล้ายเชิญจำเดินลูกผู้เห็นอะไรโซ่ให้เบิ้งปัดให้เบิ้งที่มีบทแต่มันหลายจิ้มบดมันแซ่บบดน้ำมันหมูนี่แซ่บ
รงกับเพชรแสบดียิ้วเขากินยางบ่หันใจเลยพี่น้องขอโทษด้วยยิ้วเขาจะหม้อ3 โมงแรง3 โมงแรงถึง3 โมงเช้าอีกเมืองลาวเมืองไทยแต่ใจยังเมาอยู่ตอนเช้าคนไทยยังเมาอยู่เห็นเด้อไปละพอกันถึงเวลาละลามันเลยบ๊ายบายนี่แหละยิ่งเมืองอเมริกาเขี่ยวกินเขี่ยวไปบ่ได้นั่งเลยพักผ่อนบ่ได้อยู่ในซอยได้เขี่ยวกินเขี่ยวไปกินน้ำคืนน้ำกับท่านยิ่งเมืองอเมริกาท่ามเป็นไงเลยพี่น้องเด้อท่ามเวลาเป็นไงโอเคเขานับถือเวลานาทีขนาดขันว่าไปเซ็กับตรงเวลาปั๊บเราได้ยินในรายการเฮ้ยแล้วกินเขียวแลนกินท่านกินพวกท่านก็เป็นแค่ตายไปเลยมีข้าวเหนียวหมักม่วงเด้อข้าวเหนียวหมักม่วงก็มีซีข้าวกำข้าวกำมีกินด้วยกันได้ในอเมริกาโอเคแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดแห้งสบายดีบ่ได้เฮ็ดนะเห็นบ่แซ่บเขาปอกให้เรียบร้อยแล้วลายเป็นแบบนี้ประมาณ$8แล้วบ่ได้มีราคาไข่มะม่วง2 หน่วยเป็นประมาณ2 หน่วยว่าทำสกิไวแมงโก้ so good so refreshing แซ่บแมงโก้ยันซ้ำเดี๋ยวยังเก็บ2 pig 2-3 pig the same time here refreshing ข้าวกำหมักม่วงกินบ่มีเวลาเห็นบ่แซ่บเขาเห็นใครเลยเฮ็ดเมื่อยแล้วเขาบ่อยากนะก็ได้บ่แซ่บทำสุดท้ายกินพวกหอมปากหอมคอเพราะว่าอิ่มละแซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลยคะแนนหมักม่วงมาเด้ออเมริกาก็มีหมักม่วงมีหน่อไม้มีกระตุ้นทุนเนี่ยเลยแห้งลายอาหารลาวอยู่อเมริกานะแห้งบริเฮ็ดเขาเฮ็ดกระถาเรียบร้อยเอามาโหลดโอเคบาย